อย่ายกแก้วแม่บอกแล้ววางลงวางลงให้ก้มลงไปดูดเนี่ยตรงเอ้าพี่จ๋าไม่งับน้องสิไม่เอาไม่งับยูนะพ่อเปียกหมดเลยอ่ะเนี่ยเช็ดทำไมเอาขาลงอ่ะก็แช่น้ำรอยูไงครับเฮ้ยไม่เอา